อย่าพยายามตามหาความสุขจากใครคนอื่นแต่จงสร้างความสุขให้เกิดขึ้นด้วยตัวของเราเองเพราะแม้ในวันที่เราไม่เหลือใครเราก็ยังยิ้มได้และอยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง